ตื่นยังคะโยฮัลโหล1 2 3ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่กับพี่ก้องนะคะพี่ก้องถ่ายรูปแนะนำตัวเองนิดนึงครับสวัสดีครับชื่อก้องครับครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านฮาลายซับไทยนะคะซึ่งเป็นร้านของพี่ก้องเองช่วยแนะนำร้านตัวเองนิดนึงค่ะว่าเป็นมายังไงทำไมถึงเปิดร้านตัวเองเริ่มร้านใช่ไหมครับเริ่มไงดีคือส่วนตัวเริ่มถ่ายฟิล์มมาสัก6 ถึง 7 ปีคิดว่าเมื่อก่อนคุณพ่อทำแลบที่ไทยเหมือนกันก็คือเริ่มตั้งแต่สมัยแบบปูเลยก็คืออยู่กับฟิล์มมาตั้งแต่เกิดใช่ในตอนเด็กก็คือแบบมีห้องมืดเวลาแบบซนก็คือแบบนี่เดอะเฟสไทยแลนด์ไม่ใช่พี่เสียใจด้วยค่ะน้องไม่ใช่ The Face ปกติเป็นช่างภาพอยู่แล้วแล้วก็เริ่มเบื่อทีนี้ก็เลยแบบลองเอากล้องฟิล์มพ่อมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มติดพอเริ่มแบบดีไปเรื่อยก็เริ่มแบบเฮ้ยทำไมแบบไปร้านที่ไหนก็ไม่ถูกใจอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มแบบทำด้วยตัวเองแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ครับทำไมถึงเลือกเมลเบิร์นนะคะเพราะตอนแรกอยากลองมาดูมากกว่าที่นี่มีอะไรแล้วเหมือนมันมีช่างภาพที่ชอบก็คือแบบก็อยากมาดูว่าเขาโตมาอย่างไรที่นี่อะไรเงี้ยจะอยู่ดีก็มีร้านนี้ขึ้นมาใช่อย่างแรนดอมมากแรนดอมมากโอเควันนี้เราก็มาอยู่ร้านพี่ก้องนะคะเพราะว่าใช่ตั้มมีเพิ่งถ่าย A-Cross ต้องทำท่าแบบเลยว่ะใช่ต้องแบบอย่างนี้แล้วต้องบิวตี้บอกนะคะก็เพิ่งถ่ายเสร็จแล้วทีเนี้ยตั้มเคยได้ยินน้องบางคนทำไมร้านขาวดำเราใช้เวลามากกว่าครับอะไรเงี้ยวันนี้เราก็มาโชว์ให้ดูนะคะว่าทำไมร้านฟิล์มขาวดำแล้วมันต้องใช้เวลามากกว่าร้านฟิล์มสีวันนี้เราจะได้ร้านกันไหมโอเค let's go เริ่มจากอะไรก่อนดีคะก็ขั้นแรกใช่ป่ะครับครับผมต้องเอาฟิล์มออกมาก่อนอันนี้เรียกว่าฟิล์มพิกเกอร์ครับต้องทำท่าเป็นประกอบเกอร์ด้วยฟิล์มใช่ไหมแล้วก็ใส่นี้เข้าไปก่อนเพื่อที่จะเอาหางฟิล์มออกมานี่เรียกว่ารีลครับเราจะต้องโหลดฟิล์มอันเนี้ยเข้าไปในรีลแต่เหมือนข้างในมันจะมีซี่เล็กๆอันเนี้ยก็คือเหมือนฟิล์มมันจะวิ่งไปตามเขาเรียกว่าอะไรตามช่องเล็กๆนี่ปะเพื่อไม่ให้ฟิล์มมันติดกันตอนที่โดนน้ำยาเพราะถ้าเกิดมันติดกันล้างออกมามันก็จะแบบเละคือถ้าแทงพวกเนี้ยครับมันก็จะเป็นเหมือนห้องมือเล็กๆอยู่แล้วคือเราแค่ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดอันนี้ก็จะแบบโปรเทคแสงทีนี้มันจะมีรูเอาไว้ใส่น้ำยาแล้วก็เทออกอันนี้ฟิล์มอยู่ข้างในแล้วมันก็จะไม่โดนแสงใดๆในห้องแบบห้องมืดใช่ครับทีนี้ขั้นตอนแรกก็คือต้องล้างต้องล้างฟิล์มด้วยน้ำเปล่าก่อนครับมันจะมีพวกแบบสารเคมีอะไรพวกนี้ที่อยู่บนฟิล์มครับคือถ้าทำใช้ซิงค์ที่บ้านก็จะดีมากเพราะว่ามันแบบเราสามารถรันน้ำไปเรื่อยๆจะลงน้ำยาตัวแรกนะครับคือ developer ครับผมก็คือน้ำยาทำให้เกิดภาพบนฟิล์มนะครับครับผมเหมือนเล่นมายากลเลยอ่ะการอาร์ติเทคก็คือเหมือนการทำให้น้ำยามันวิ่งผ่านฟิล์มครับค่ะภาพมันก็จะเกิดบนฟิล์มถ้าเกิดเราใส่น้ำยาทิ้งไว้อย่างเงี้ยภาพมันก็จะไม่เกิดมันจะเกิดแหละแต่แบบมันนานมากทีนี้แอปก็จะบอกเลยว่า1 นาทีแล้วนี่ผมจะเคาะนิดนึงเพราะมันจะมีตอนที่ใส่น้ำครับมันจะมีฟองตกอยู่ตามซอกฟิล์มอะไรเงี้ยถ้าเกิดเคาะเสร็จฟองมันจะแบบว่าออกมาอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดฟองมันไปติดค้างบนฟิล์มมันจะเป็นรอยเป็นด่างเป็นอะไรพวกนี้ครับเราต้องลงน้ำยาให้มันหยุดให้เดเวลลอปว่าหยุดทำงานก็คือใส่สต็อปเปอร์เข้าไปโอเคทำไมสีเหมือนฉี่เลยใช่ตัวนี้จะเป็นตัวการ
เหมือนเตรียมฟิล์มให้แบบว่า พร้อมจะล้างน้ำยาตัวต่อไปด้วย ก็จะเป็นทั้งตัวที่แบบคุม pH แล้วก็ ค่าด่างค่ากรดค่าด่าง ใช่ครับ ฟิกเซอร์ ฟิกเซอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 6 นาที แต่แล้วแต่คนครับ อ๋อ ทีนี้จะมาใส่ไฮโปแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมือนว่ากำจัดสารเคมีที่อยู่บนฟิล์มที่อยู่บนฟิล์มออกไปเองครับ ตัวนี้ก็คือม่วงไปแล้วจ้า ม่วงจากตัวน้ำยาเองนะครับ ไม่ใช่ม่วงเพราะฟิล์ม ตัวนี้ก็คือใส่แช่ไว้เลยไม่ต้องขยับเลยมัน2 นาที ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ ที่จะเป็นตัวแบบรักษาฟิล์มหรือแบบ ให้เนกาทีฟอยู่ได้นาน ด้วยแล้วก็โปรเทคมันจากแบบรอยน้ำตอนเราเช็ดฟิล์มด้วยแล้วก็เป็นเหมือนแบบโคตติ้งเล็กๆเบาๆใส่ไปแค่แบบ อันนี้เรียกว่าให้ดูก่อนโฟโต้โฟล ครับ ก็หยดไปนิดนึงครับสักหยด2 หยดก็ได้ประมาณนี้ โอเค ก็ใส่น้ำจ้าเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้ว ออกมาดูกัน โอเค ดูจ้า อ่า ก็คือดูว่าคอนทราสต์ในรูปมันโอเคครับ ดูตรงขอบที่เป็นชื่ออย่างเงี้ยว่ามันชัดสวยอะไรเงี้ยคือว่าโอเค ใส่แล้วสวยเฮ้ยมันดีต่อใจจริงๆอะ ใช่ไหมถ้ามันม่วงก็ดูแบบ มันดูขุ่นๆอะกลับมาแล้วนะคะเรา หลังจากหายไป ไปกินเบอร์เกอร์มา ร่วมชั่วโมง ใช่ค่ะที่จริงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้ฟิล์มขาวดำสีใสๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา สีหรือขาวด ฟิล์มเมื่อกี้เราเท่าไหร่ ำสีใสใส ก็ไม่ได้ถึงว่าเนี่ยฟิล์มขาวดำที่ใสๆโอเคครับ นั่นแหละ แต่ว่าตอนแรกอันนี้ก็จะไม่ม่วงนะครับ ใช่ แล้วคอนทราสต์ก็ดูโอเค เดี๋ยวเรามาสแกนกันเลยนะจ๊ะ เราต้องตัดหัวตัดท้ายก่อนเพราะมัน ทำไม เป็นรอย คะ ถ้าใส่เครื่องมันจะติดครับ อ๋อ ตัดมันทิ้งไปเลยจ้า ไปแล้วสแกนขาวดำแตกต่างกับสียังไงอะไรไหมคะ จริงๆโหมดขาวดำทำอะไรกับมันไม่ได้มาก มันได้แค่ density อะครับ แบบว่า อ๋อ สว่างหรือมืด โอเค คือตอนสแกนทางร้านก็แค่ดูว่าให้มันอยู่พยายามแบบคุมทุกโทนไม่พอแบบชาโดว์ไม่จมเกินไปไฮไลท์ไม่ได้แบบสว่างเวอร์อะไรเงี้ยแล้วก็สแกนอะไรเงี้ย อือหือ แต่ฟิล์มนี้แบบดีอยู่แล้ว เอ็ดครอสซีอยู่แล้วไม่น่า discontinue เลยเนาะ ใช่ นี่ชอบมาครอสมาก ใช่ อ่ะ ก็จบกันแล้วนะคะกับการล้างฟิล์มขาวดำนะ แล้วก็พอทราบกันคร่าวๆแล้วนะคะ โดยพี่ก้อง โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยู่เมลเบิร์นแล้วดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากมาล้างฟิล์มสนับสนุนคนไทยนะคะ มาร้านพี่ก้องได้ พี่ก้องฝากร้านหน่อย แนะนำให้ล้างเองครับ อ้าวทำไมอ่ะ เพราะสนุกกว่าไงแบบได้ความรู้อะไรอย่างงี้ โอเคฝากร้านอะไรไหมคะ ฝากอะไร ร้าน บ้งไหม ชื่อ Highlight Supply ครับ ครับ อยู่ที่ Peel Street Collingwood หรือเสิร์ช IG ว่า Highlight Supply ก็ได้ ถ้า IG ถ่ายรูปส่วนตัวครับ ชื่อกล้องถ่ายรูป GONGTAIROOP ครับ ครับ แล้วก็ใน Facebook Fanpage จะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องแบบการทำงานในแลบหรือว่าเราควรจะเตรียมตัวถ่ายรูปยังไง เตรียมฟิล์มยังไงก่อนให้แลบทำงานที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็ลองดูครับ ครับ หรือมีคำถามอะไรก็ในเพจครับ ได้ลองไปถามพี่ก้องดูนะคะ ไปติดตามพี่ก้องได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากนะครับที่อุตส่าห์พาศาสินา
พาไปร้านฟิล์มแล้วก็พา แล้วก็พาไปกินเบอร์เกอร์ด้วยเนาะก็โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวไปถ่ายกันอีก แวะมาครับ ได้ค่ะ เหงาครับ ไม่ได้พูดไทยเลยเหงาครับ ได้ครับแต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่ก้องต้องแบบปิดบล็อกแบบบล็อกเกอร์ทำไงนะอย่างเงี้ยไม่แปะเล่น ไม่เป็นแบบนี้โอเคเอาละ บาย เอาใหม่เหรอ